โยสวัสดีครับอยู่กับผมเชเล็กวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin Global นะครับเมื่อกี้เกือบหลุดปากพูดคลาสสิกไปแล้ววันนี้ก็จะพามาดูอาชีพแกนซัมมอนเนอร์ที่ได้รับการบัฟเข้ามาทางสายฟิสิกอลซึ่งได้รับคำกล่าวขานว่าเป็นแกนซัมมอนเนอร์ที่ไม่มีซัมมอนนะครับจากบุคคลท่านนี้แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ถึงกับการไม่มีซัมมอนนะครับก็ยังคงมีซัมมอนอยู่นิดๆหน่อยๆสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับในอาชีพแกนซัมมอนเนอร์ตัวละครโดรามของเราก็คือซีจิลอันเทมจะเปลี่ยนสกิลซัมมอนเนอร์เก่าๆของเราทั้งหมดนะครับให้สามารถออกดาเมจได้ทันทีไม่ต้องเรียกซัมมอนออกมาเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ว่าสกิลอันติเนี่ยยังคงเป็นแบบเก่าอยู่ซึ่งจะเรียกซัมมอนหรือว่าลูกออกมาก็ไม่สามารถพูดได้นะครับว่าเป็นซัมมอนเนอร์ที่ไม่ซัมมอนแล้วก็ยังคงมีซัมมอนอยู่นะเรื่องนี้ยังเซลไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสกิล Sacrifice of Spirit เนี่ยมันทำดาเมจยังไงกันแน่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับแต่ที่เข้าใจตอนนี้ก็คือซัมมอนของเราจะทำดาเมจเพิ่มเติมอีก1ครั้งทันทีเป็น Neutral P Damage นะครับก็นับตามจำนวนตัวคูณของสกิลนั้นๆเลยแต่ว่าผมลองทดสอบดูแล้วจากการไม่ใส่อันตินะ DPS ของแบบไม่ใส่สกิล Sacrifice Spirit จะอยู่ที่เนี่ยประมาณนี้ครับแสนกว่าล้านประมาณนี้แล้วพอใส่สกิลเข้าไปก็อยู่ที่ประมาณเกือบแสนล้านเหมือนกันก็ดาเมจก็เป็นแกว่งนิดหน่อยนะครับไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรก็เลยคิดว่าสกิลนี้อาจจะไปเพิ่มดาเมจให้กับสกิลอันติเท่านั้นก็ได้นะครับสกิลของโดรามในก่อนที่ปรับปรุงก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วก็คือเราจะเสกลูกออกมาแล้วก็จะวิ่งไปชนทำดาเมจประมาณนี้ในแบบเดิมแต่หลังจากที่เราใส่ซีจิ้วใหม่เข้าไปแล้วหน้าตาของสกิลจะเป็นอย่างนี้นะครับสกิลจะออกมาทันทีแบบนี้เลยแต่ว่าตัวสกิลอันติยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่แบบนี้แล้วก็ยังคงทำดาเมจเป็นในรูปแบบเดิมอยู่หมูยังคงวิ่งอยู่แครอทยังคงเรียกแครอทตกมาจากฟ้าอยู่แต่เจ้าแครอทใหม่จะเป็นหมุนสกิลที่อัพก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเร็วไปยังไงก็ลองหยุดแล้วดูได้เลยนะการเรียงสกิลออโต้ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเจ้าสกิลแครอทเนี่ยสามารถทำให้ศัตรูติดสตันได้ก็เลยใส่ไว้สกิลแรกๆ Nexus ที่ใช้หลักๆที่ต้องการจริงๆก็มี Noble Soul Blade of Nature Verus Core ที่ใช้นะครับก็จะมี Power Lunatic ที่ทำให้สกิลกระต่ายแรงขึ้น Mass Savage จะทำให้สกิลหมูป่าแรงขึ้น Power of Lifeจะทำให้สกิลซัมมอนของเราแรงขึ้นนะครับ Enchant ที่ใช้ก็จะเป็นเมลีทุกช่องเลย Nebula จะใช้เป็นแกนซัมมอนเนอร์นะครับรูปหัวใจอันนี้สิ่งที่ปรับมาก่อนหน้านี้สำหรับโดรามที่อาจจะทำให้การลงดันเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับก็คือเจ้าสกิล Nebula สกิลเลเวล40ทุกๆแต้มโดรามพอยต์1แต้มเนี่ยจะให้ P Damage 1% ซึ่งในดันเจี้ยนอย่างที่รู้กันนะครับว่า P Damage เป็นสิ่งที่ต้องการมากๆแล้วสกิลของโดรามเนี่ยเก็บเกรดอันติได้100ซึ่งเยอะมากๆนะครับทำให้เรามี P Damage 100เนี่ยแทบจะตลอดเวลาเพิ่มเติมฟรีๆเลยแถมหลอดอันติก็เก็บไวมากนะครับถึงแม้อันติจะคูลดาวน์ไวนะครับแต่ว่าการเก็บอันติเองก็ค่อนข้างไวเหมือนกันเรียกว่าไวมากๆเลยทำให้เราได้ P Damage ฟรีๆ100เนี่ยแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแป๊บๆก็เต็มอีกแล้วเห็นไหมก็เดี๋ยวพยายามจะเก็บฟุตเทจอะไรมาให้ดูเพิ่มเติมนะครับการลงดันอะไรที่พอจะทำได้ส่วนคลิป PVP เต็มๆอาจจะต้องรอวันศุกร์พ
รุ่งนี้ Dimension Deal อาจจะเล่นให้ดูนะครับการปรับแบบนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะเพราะว่าเราจะมีอาชีพที่ได้เล่นหลากหลายมากขึ้นแต่ไม่รู้ว่าอาชีพนี้จะเป็นเมตาจนกลบอาชีพอื่นซะหมดไหมเพราะนี่มันเหมือนกับการเป็นวอลล็อกไกลๆเลยเป็นวอลล็อกที่เป็นสายกายภาพร่ายไกลแต่ถึงแม้ยังไม่เท่าวอลล็อกก็เถอะแต่ว่าทำดาเมจได้ค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็เป็นขนาดเล็กด้วยจะทำให้อาชีพอย่างจีเนติกหรือว่าแอสซัสซินเนี่ยได้รับพานาตี้จากอาวุธนะครับซึ่งตีขนาดเล็ก 75% ซึ่งอาจจะทำให้เจ้าโดรามเนี่ยถึกขึ้นจากจุดนี้ก็เป็นได้นะไม่รู้ว่าเมตาจะเป็นยังไงบ้างก็คลิปนี้ตกหล่นประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับใครอยากคอมเมนต์แนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับฟีลฟรีถูกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ